สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่กูประดิษฐ์ชแนลกันอีกครั้งนะครับพบกับผมนายแมนกูประดิษฐ์กันอีกเช่นเคยนะครับในวันนี้นะครับผมก็จะมานำเสนอนะครับเกี่ยวกับงานเสียนะครับคืองานเลื่อนสเต็ปนั่นเองนะครับในวันนี้งานเลื่อนสเต็ปเป็นยังไงนะครับงานเลื่อนสเต็ปก็จะเป็นอย่างนี้นะครับในการทำคลิปนี้นะครับผมจะทำคลิปแยกออกมาจากคลิปที่เป็นงานเสียตัวใหญ่นะครับเพื่อให้หาง่ายนั่นเองนะครับว่าถ้าท่านเจองานเสียในลักษณะแบบนี้นั้นเนี่ยท่านจะต้องเช็คอะไรบ้างนั่นเองนะครับลักษณะงานเสียตัวนี้นะครับก็คือเป็นการเลื่อนสเต็ปหรือผิดสเต็ปนะครับในแนวแกน x หรือแกน y นั่นเองนะครับเครื่องของผมนะครับจะเกิดการผิดสเต็ปในแนวแกน y ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับเนื่องด้วยสาเหตุอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะบอกนะครับในที่นี้เรามาลองมาดูนะครับงานลักษณะที่เป็นงานผิดสเต็ปนะครับก็จะมีทั้งงานผิดแนวแกน x และก็แนวแกน y นะครับสีดำอาจจะดูมืดๆไปสักนิดนึงนะครับเพราะว่าผมไปเร่งอุณหภูมิสีเขาเอาไว้นะครับถ้าสังเกตเห็นนะครับก็จะผิด3ชั้น4ชั้นเลยนะครับอย่างงานนี้ก็ผิดเหมือนกันนะครับถ้าเราเห็นผิดเราก็หยุดเลยนะครับพอสเลยเพราะว่างานมันก็เหมือนจะเสียไปแล้วนั่นเองนะครับเหมือนอย่างงานตัวนี้เช่นเดียวกันนะครับตัวนี้เป็นถาดนะครับของอุปกรณ์ 3D printer นะครับเดี๋ยวผมขอปรับโฟกัสนิดนึงนะครับนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็เลื่อนสเต็ปนะครับผิดสเต็ปไปนั่นเองนะครับปิ้นอยู่แล้วเลื่อนนะครับงานตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับงานตัวนี้ทุกท่านอาจจะเคยเห็นแล้วนะครับตัวนี้เป็นเคสทีวีจิ๋วนะครับคราวนี้เรามาพูดถึงปัญหากันเลยดีกว่านะครับปัญหานะครับ1เกิดจากนะครับแมคานิกคืออะไรนะครับก็คือระบบขับเคลื่อนนะครับบนแกน x แกน y ของเรานั่นเองนะครับเพราะเนื่องจากว่าระบบแกน x แกน y นะครับมีความลื่นที่ไม่เพียงพอนะครับหรือว่ามันฝืดเกินไปนั่นเองนะครับจนแรงบิดมอเตอร์นะครับไม่เพียงพอที่จะสามารถเลื่อนแกนนั้นไปให้สำเร็จได้นะครับเขาก็จะเกิดอาการผิดสเต็ปนั่นเองนะครับซึ่งอาการผิดสเต็ปนะครับจากตัวแมคานิกนั่นเองนั้นเนี่ยนะครับโดยส่วนมากนะครับประสบการณ์ที่ผมเจอนั้นเนี่ยก็จะเกิดนะครับในลักษณะแบบนี้นะครับจะเกิดในลักษณะที่ไม่ถี่เท่าไหร่นะครับก็อาจจะเกิดเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับแล้วก็หายไปเลยนั่นเองนะครับอันดับที่2นะครับที่จะทำให้เกิดนะครับปัญหาการผิดสเต็ปได้นั่นก็คือนะครับการตั้งค่านะครับในตัวซอฟต์แวร์นั่นเองนะครับซึ่งค่าในซอฟต์แวร์สไลด์นะครับในที่นี้ผมจะขออนุญาตนะครับเปิดเจ้าตัวซอฟต์แวร์สไลด์ที่ผมได้ใช้งานนะครับเป็นเจ้าตัวซอฟต์แวร์ Simplify 3D นั่นเองนะครับซึ่งในตัวซอฟต์แวร์ Simplify 3D นะครับเขาก็จะมีข้อดีว่าเขาจะสามารถดูสปีดในการปริ้นได้นั่นเองนะครับซึ่งถ้าสปีดตรงไหนนะครับเขาก็จะไล่ตามสีตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับถ้าสีตรงไหนนะครับเกิดเปลี่ยนขึ้นมาเป็นในลักษณะกระทันหันนะครับเขาก็จะบอกเอาไว้ว่านะครับสีตรงนี้นั้นเนี่ยนะครับมีสปีดที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็พื้นจริงที่เท่าไหร่นั่นเองนะครับถ้าสปีดแตกต่างกันเยอะนะครับเขาก็จะส่งผลนะครับในส่วนของการ movement นะครับถ้าเราไปดูในส่วนของการ movement นะครับในที่นี้เดี๋ยวผมขอเป็นในลักษณะนะครับให้ทุกท่านเห็นในลักษณะแบบนี้นะครับถ้าการ movement นะครับเราตั้งเร็วเกินไปนั้นเนี่ยนะครับมันก็จะมีผลต่อการเคลื่อนที่นั่นเองนะครับเพราะว่าถ้าสเต็ปมอเตอร์ของเราหรือว่าเจ้าตัวฮาร์ดแวร์ของเรานั้นเนี่ยนะครับในแนวแกน x และแกน y นะครับมีความฝืดนะครับฝืดมากนั้นเนี่ยนะครับฝืดมากฝืดน้อยก็แล้วแต่นะครับถ้าเราปรับความเร็วตรงนี้เกินไปนะครับเขาก็จะทำให้สามารถเกิดการผิดสเต็ปได้นั่นเองนะครับซึ่งค่าตรงนี้นั้นเนี่ยนะครับก็ขึ้นอยู่กับแต่ละเครื่องนะครับว่าท่านจะให้ปริ้นเร็วปริ้นช้าที่เท่าไหร่นะครับถ้าท่านเจอในเคสที่มันกระชากนะครับนานๆทีนั้นเนี่ยนะครับก็ต้องไปดูกันต่อมานะครับถ้าเกิดการเลื่อนสเต็ปนะครับในแบบนี้นะครับในแบบนี้เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวจะให้ทุกท่านดูนะครับอันนี้ผมเคยได้บอกไปแล้วนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ
การเลื่อนสเต็ปแบบทีๆแบบนี้นะครับเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับไม่ยอมหยุดนะครับเกิดจากนะครับอุณหภูมินะครับที่เจ้าตัวบอร์ดแรมนะครับก็คืออุณหภูมิที่เจ้าตัวไดสเต็ปมอเตอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นแกน x หรือแกน y นั้นเนี่ยนะครับมีความร้อนที่สูงมากจนเกินไปนะครับทำให้เขาต้องทำการชัตดาวน์ตัวเองและรีสตาร์ตตัวเองขึ้นมาใหม่นะครับทุกครั้งที่เขาชัตดาวน์หรือว่าเขารีสตาร์ตตัวเองนั้นเนี่ยนะครับเขาก็จะเลื่อนสเต็ปไปเรื่อยๆตามตำแหน่งหัวฉีดเดิมที่เขาปริ้นอยู่นะครับมันก็เลยทำให้เกิดการสะสมของการเลื่อนสเต็ปนั่นเองนะครับพอเลื่อนมาเรื่อยๆนะครับถ้าเราไม่เฝ้าเครื่องเอาไว้ตอนแรกเนี่ยนั้นเนี่ยนะครับก็จะเกิดเป็นงานในลักษณะแบบนี้ได้นั่นเองนะครับหรือแบบนี้นั่นเองนะครับที่มีลักษณะการเลื่อนของสเต็ปที่เลื่อนไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับก็ยังไงนะครับก็ข้อควรระวังนะครับก็มีอยู่3ข้อนะครับ1ก็คือเราจำเป็นที่จะต้องเช็คนะครับก่อนว่าเรามีพัดลมให้เจ้าตัวบอร์ดที่ใช้งาน 3D printer ของเราไหมนะครับไม่จำเป็นจะต้องเป็นบอร์ดแรมนะครับบอร์ดอื่นก็เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าถ้าท่านไม่ดูเรื่องของอุณหภูมิให้ดีนั้นเนี่ยนะครับท่านก็อาจจะเจอปัญหาแบบนี้ได้นะครับส่วนข้อที่2นะครับการตั้งค่าวอลลุ่มนะครับที่ตัวอุณหภูมินะครับการตั้งค่าวอลลุ่มนะครับที่เป็นตัวจ่ายกระแสให้สเต็ปมอเตอร์นะครับต้องตั้งค่าให้อยู่อย่างน้อยที่ 70% นะครับสมมุติถ้ามอสเต็ปมอเตอร์ของเรานะครับกินกระแสที่1แอมป์นะครับสมมุตินะครับกระแสมอเตอร์ของเรานะครับกินที่1แอมป์นะครับเราจำเป็นที่จะต้องจ่ายนะครับให้เขานะครับอย่างต่ำที่สุดก็คือ 70% นั่นเองนะครับ 70% ก็คือ700มิลลิแอมป์นะครับซึ่งอันนี้ผมเคยได้บอกไปแล้วนะครับลองไปหาคลิปเก่าๆดูกันนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นค่าถามว่ามาตรฐานไหมนะครับก็แล้วแต่ตัวนะครับเพราะว่าสเต็ปมอเตอร์บางตัวกินแอมป์นึงนะครับสเต็ปมอเตอร์บางตัวกิน2แอมป์นะครับก็มีนะครับเพราะฉะนั้นท่านจะต้องค่าวอลลุ่มตรงนี้ให้ดีๆนั่นเองนะครับต่อมาข้อที่3นะครับคือนะครับการตั้งค่าสปีดนะครับของการปริ้นงานนะครับก็อย่าตั้งค่าเร็วมากจนเกินไปนะครับเพราะว่าการตั้งค่าสปีดปริ้นงานที่เร็วนั้นเนี่ยนะครับปัญหาที่ตามมาก็อาจจะมีสเต็ปเลื่อนนะครับปัญหาที่2ก็คืองานอาจจะพื้นผิวไม่ค่อยสวยไม่ค่อยเนียนสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับอันนี้ก็ขอฝากเอาไว้นะครับเดี๋ยวผมลองนึกดูก่อนว่ามีอะไรตกไปอีกหรือเปล่านะครับก็คงมีเท่านี้นะครับในงานเลื่อนสเต็ปก็ใช้สปีดเร็วไปนะครับตัวอุปกรณ์แมคานิกของเรานะครับมีความฝืดนะครับใช้งานไม่เหมาะสมนั่นเองนะครับก็ของผมนะครับใช้เป็น Linear Guider แบบ Heavy Load พอเขาเป็น Linear Guider แบบ Heavy Load นั้นเนี่ยนะครับเขาก็จะต้องใช้แรงบิดแรงดึงที่เยอะขึ้นนั่นเองนะครับอย่างนี้เป็นการใช้ผิดประเภทนะครับแต่ถ้าเป็นเครื่อง 3D printer โดยทั่วๆไปนั้นเนี่ยก็คงจะไม่เจอปัญหาการผิดสเต็ปกันสักเท่าไหร่นะครับแต่จะเจอปัญหาในกรณีที่เจ้าบอร์ดแรมไม่มีพัดลมระบายให้นะครับแล้วก็ทำการปรับวอลลุ่มไม่ดีนั่นเองนะครับก็จะเจอลักษณะอาการเสียแบบนี้จะเป็นส่วนใหญ่นะครับก็คือลักษณะการเลื่อนสเต็ปแบบต่อเนื่องนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงไม่มีอะไรมากนะครับก็คลิปนี้ก็เป็นงานเสียนะครับแบบผิดสเต็ปนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นงานเสียแบบไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับคลิปนี้นะครับลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันไปแล้วบาย